สวัสดีครับวันนี้จะมาแต่งหน้าไปเที่ยวทะเลนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขั้นตอนแรกก็ลงรองพื้นนะครับแต้ม5จุดทั่วใบหน้าจากนั้นก็ใช้แปรงนะครับใครไม่มีแปรงก็ใช้พับหรือใช้นิ้วมือได้นะครับเกลี่ยบางๆพยายามเลือกสีรองพื้นให้เป็นสีเดียวกับสีผิวนะครับเพราะว่าเมื่อเรามีรอยด่างดำนะครับสามารถสีรองพื้นจะกลบกลมกลืนไปเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเราใช้สีสว่างมันจะไม่ปกปิดให้เรานะครับค่อยๆเกลี่ยบางๆนะครับถ้าเกิดว่ารองพื้นน้อยไปก็สามารถเพิ่มได้นะครับคนที่หน้าใสอยู่แล้วก็ใช้รองพื้นแค่นิดหน่อยก็พอนะครับส่วนคนที่มีปัญหาก็แตะเพิ่มได้เฉพาะจุดพยายามเกลี่ยให้มันสม่ำเสมอนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นเชดดิ้งนะครับลงบริเวณโหนกแก้มกรามหน้าผากนะครับเน้นบริเวณกรอบหน้านะครับเพื่อให้หน้าดูมีมิติหน้าเล็กหน้าเรียวก็เกลี่ยให้มันกลมกลืนนะครับเกลี่ยให้มันกลมกลืนทำเหมือนกันทั้งสองข้างครับจากนั้นก็ลงช่วงปีกจมูกนะครับคนที่ปีกจมูกกว้างก็สามารถทำให้ปีกจมูกดูเล็กลงก็เกลี่ยให้มันกลมกลืนนะครับจากนั้นก็ใช้ไฮไลท์นะครับสีสว่างลงบริเวณใต้ตาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องลงเยอะแล้วก็สันจมูกหน้าผากเล็กน้อยแล้วก็คางคนไหนที่ขมับตอบนะครับก็สามารถลงช่วงขมับได้ด้วยเหมือนกันจากนั้นก็ใช้พับเกลี่ยนะครับเกลี่ยเฉพาะจุดก็ค่อยกดย้ำนะครับเฉพาะจุดจนกว่ามันจะกลมกลืนนะครับคนที่มีใต้ตาคล้ำก็ช่วยได้นะครับไฮไลท์ทำให้ใต้ตาดูสว่างขึ้นมาคนที่เบ้าตาลึกช่วยได้นะครับคนที่ขมับตอบก็เหมือนกันลงขมับก็
จะได้ดูนูนขึ้นมาดูไม่แก่นะครับพยายามเกลี่ยให้มันกลมกลืนนะให้มันสม่ำเสมออย่าให้มันเป็นก้อนอยู่นะครับแล้วเกลี่ยให้มันกลมกลืนที่สุดหน้าเราก็จะดูมีมิติขึ้นมาจมูกก็จะดูโด่งเมื่อเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เสร็จด้วยแป้งฝุ่นนะครับใช้แปรงการใช้แปรงจะทำให้แป้งบางเบานะครับไม่หนามากเกินไปพยายามกดนะครับกดแป้งให้ทั่วใบหน้าทำให้เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างให้ทั่วหน้าเลยการใช้แปรงจะดูไม่หนานะครับแต่ถ้าใช้พับก็จะหนาหน่อยนึงแต่ก็ควบคุมความมันได้ดีกว่าใช้แปรงเน้นบางเบานะครับใช้พับเน้นปกปิดจากนั้นก็ใช้แปรงวนนะครับถ้าเราลงทั่วหน้าแล้วก็ใช้แปรงวนหมุนเพื่อไปจะปกปิดรูขุมขนที่กว้างได้ด้วยแต่งไม่ยากนะครับไม่ได้ใช้อะไรมากจุ่มแป้งก็วนนะครับแป้งก็จะไปปิดรูขุมขนที่กว้างน่าจะได้ดูเรียบขึ้นนะครับใช้เยอะๆได้นะครับแป้งฝุ่นไปเที่ยวทะเลก็แต่งจะเน้นเชดดิ้งฟาดเยอะๆได้นะครับเชดดิ้งเวลาไปอยู่กลางแจ้งมันก็จะพอดีถ่ายรูปยังไงก็เด่นไม่ตายแน่นอนค่อยๆวนให้ทั่วใบหน้านะครับน่าจะได้เรียบเนียนใช้แป้งแข็งนะครับสีเดียวกับสีผิวนะครับลงบริเวณใต้ตาหน้าผากคางสันจมูกนะครับเป็นไฮไลท์
พยายามยิ้มดูนะครับแล้วก็ส่วนลงแป้งส่วนที่นูนน่าจะได้ดูเด็กจากนั้นก็ฟาดเชดดิ้งนะครับลงหนักๆได้เลยเวลาเราอยู่ที่ทะเลสีมันก็จะกลมกลืนไม่ได้ดูเข้มถ่ายรูปมาก็จะเด่นหน้าก็จะดูเล็กดูเรียวกรอบหน้าชัดแนะนำว่าฟาดแรงๆได้เลยนะครับฟาดหน้าไหม้ได้เลยเพราะว่าเรามีไฮไลท์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวสีจะได้ติดแน่นติดทนครับเวลาโดนน้ำก็ไม่หลุดหน้าผากสูงก็ระบายเข้าไปยันไหล่ผมยังตีนผมเลยนะครับจากนั้นก็เก็บปีกจมูกแล้วก็งัดดั้งขึ้นไปให้มันโด่งยิ่งกว่าเดิมจากนั้นก็ต่อด้วยคิ้วนะครับลงสีน้ำตาลเข้มผสมสีดำเล็กน้อยนะครับลงบริเวณหางคิ้วใช้สีฝุ่นจะดูธรรมชาติกว่าใช้ดินสอนะครับพยายามลากหางคิ้วตรงก่อนแล้วก็ค่อยเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับพยายามให้หัวคิ้วอ่อนกว่าหางคิ้วนะครับจะได้ไล่มีมิตินั้นก็ใช้แปรงเป็นหัวคิ้วเล็กน้อยนะครับใช้แปรงปัดขนคิ้วให้คิ้วตั้งขึ้นนะครับจากนั้นก็ใช้ทิชชู่เช็ด
องพื้นที่ติดอยู่ที่ปากออกนะครับ ใครจะทาเล็บหรือไม่ทาก็ได้นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ทาเล็บ ไม่อยากให้ปากมันแดง ก็เช็ดรองพื้นออกแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูกัน เสร็จก็ออกมาประมาณนี้ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ